แอนตาร์กติกาไม่ได้เป็นดินแดนน้ำแข็งมาโดยตลอดแต่เคยเป็นสวรรค์เขตร้อนที่เขียวขจีและเต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตหลากหลายสายพันธุ์จากอาณาจักรที่เต็มไปด้วยสีสันและชีวิตชีวาอะไรคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ผืนทวีปแห่งนี้กลายเป็นดินแดนหนาวเย็นขาวโพลนไปด้วยหิมะสุดลูกหูลูกตาอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันครั้งล่าสุดที่แอนตาร์กติกาไร้น้ำแข็งปกคลุมคือเมื่อไหร่และประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่ใต้ชั้นน้ำแข็งหนาหลายกิโลเมตรบอกอะไรเราบ้างร่วมสำรวจเรื่องราวในห้องเรียนทางภูมิอากาศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกไปพร้อมกับอับดุลเฮทูบในมหากาพย์อาณาจักรน้ำแข็งอันลึกลับแอนตาร์กติกาครับทุกคนเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อ 50-53 ล้านปีก่อนในยุคอีโอซีนทวีปแอนตาร์กติกาสีขาวโพลนเคยมีสภาพอากาศแบบกึ่งเขตร้อนบริเวณชายฝั่งสะพรั่งไปด้วยต้นปาล์มที่ดูคล้ายกับอินโดนีเซียปัจจุบันส่วนพื้นที่ลึกเข้าไปในทวีปนั้นหนาแน่นด้วยป่าสนและป่าบิสคล้ายกับป่าในนิวซีแลนด์หรือปาตาโกเนียพืชเหล่านี้มีความพิเศษคือต้องปรับตัวให้รอดพ้นจากแสงแดดตลอด 24 ชั่วโมงในฤดูร้อนและความมืดมิดยาวนานถึง 6 เดือนในฤดูหนาวตามลักษณะเฉพาะของพื้นที่ขั้วโลกโดยโลกในช่วงเวลานั้นมีความอบอุ่นทั่วถึงจนอุณหภูมิระหว่างขั้วโลกและเส้นศูนย์สูตรต่างกันน้อยมากโดยฤดูร้อนขั้วโลกใต้อุณหภูมิสูงถึง 25 องศาเซลเซียสส่วนฤดูหนาวที่มืดมิดก็ยังอุ่นกว่า 10 องศาเซลเซียสโดยไม่มีน้ำค้างแข็งพืชเขตร้อนจึงเติบโตได้อย่างดีอีกทั้งยังเอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตหลักฐานจากการขุดเจาะเรนูพืชและจุลินทรีย์โบราณใต้ทะเลบ่งชี้ว่าดินแดนนี้เคยเป็นบ้านของสัตว์หลากหลายชนิดตั้งแต่โลมาที่ว่ายวนอยู่รอบชายฝั่งป่าปาล์มไปจนถึงสัตว์เลื้อยคลานอย่างจระเข้รวมถึงนกโบราณที่เคยอาศัยอยู่ในป่าอันอุดมสมบูรณ์แห่งนี้ในยุคนั้นแอนตาร์กติกาออสเตรเลียและอเมริกาใต้ยังคงเชื่อมต่อกันเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปกอนวานาโดยที่ช่องแคบเดรกยังไม่เปิดออกทำให้กระแสน้ำไหลวนรอบแอนตาร์กติกาซึ่งเป็นตัวกั้นความร้อนในปัจจุบันยังไม่เกิดขึ้นส่งผลให้กระแสน้ำอุ่นจากมหาสมุทรสามารถไหลเข้าถึงชายฝั่งแอนตาร์กติกาได้โดยตรงพลังงานความร้อนจากเส้นศูนย์สูตรจึงเคลื่อนที่เข้าสู่ขั้วโลกได้อย่างสะดวกทำให้อุณหภูมิในแอนตาร์กติกาสมัยนั้นอบอุ่นเกิน 10 องศาเซลเซียสและไร้น้ำค้างแข็งแม้จะอยู่ในช่วงฤดูหนาวที่มืดมิดยาวนานก็ตามนอกจากนี้ช่วงต้นยุคอีโอซีนเมื่อประมาณ 55 ล้านปีก่อนชั้นบรรยากาศโลกยังมีปริมาณก๊าซ CO2 สูงถึง 1,000 ถึง 2,000 ppm หรือสูงกว่าปัจจุบัน 2.5 ถึง 5 เท่าก่อให้เกิดสภาวะเรือนกระจกที่รุนแรงจนอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกสูงขึ้นถึง 5 องศาเซลเซียสแม้ผู้เชี่ยวชาญจะยังไม่สามารถระบุสาเหตุที่ก๊าซพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนได้เพียงปัจจัยเดียวแต่คาดว่าอาจเกิดจากกิจกรรมของภูเขาไฟการผุพังของหินที่เปลี่ยนกระบวนการดูดซับคาร์บอนหรือการที่คาร์บอนส่วนใหญ่ถูกกักเก็บไว้ในชั้นบรรยากาศมากกว่าจะถูกเก็บไว้ในตะกอนใต้ดินหรือในมหาสมุทรเหมือนในยุคต่อมาแล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทวีปแอนตาร์กติกาเปลี่ยนจากดินแดนที่มีป่าสนและทุ่งทุนรามาเป็นทวีปน้ำแข็งจุดเปลี่ยนมาถึงเมื่อประมาณ 34 ล้านปีก่อนเมื่อระดับ CO2 ในชั้นบรรยากาศลดลงต่ำอย่างมากจนทำให้น้ำแข็งเริ่มก่อตัวขึ้นได้อย่างถาวรเป็นครั้งแรกการลดลงนี้เกิดจากกระบวนการทางธรรมชาติหลายอย่างที่ช่วยย้าย CO2 จากบรรยากาศไปกักเก็บไว้ในตะกอนที่ก้นมหาสมุทรซึ่งช่วยให้โลกเย็นลงอีกทั้งการแยกตัวของทวีปอเมริกาใต้และออสเตรเลียออกจากแอนตาร์กติกาทำให้เกิดกระแสน้ำไหลวนรอบแอนตาร์กติกากระแสน้ำที่รุนแรงและลมที่พัดแรงในบริเวณนี้ช่วยให้ CO2 ละลายลงสู่มหาสมุทรได้มากขึ้นนอกจากนี้ยังมีกลไกล็อกคาร์บอนตามธรรมชาติจากกระบวนการทางธรณีวิทยาเมื่อหินที่มีแร่ธาตุถูกกัดเซาะจนผุพังแร่ธาตุเหล่านั้นจะทำปฏิกิริยาเคมีกับ CO2 ในบรรยากาศลงสู่แม่น้ำและตะกอนมหาสมุทรและทางชีววิทยาเมื่อสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กในมหาสมุทรเช่นแพลงก์ตอนและสัตว์ทะเลที่ใช้คาร์บอนในการเจริญเติบโตและสร้างเปลือกเมื่อพวกมันตายลงซากเหล่านี้จะจมลงทับถมก้นทะเลล็อกคาร์บอนไว้ไม่ให้กลับสู่บรรยากาศนานนับล้านปีเรื่องราวทั้งหมดนี้ถูกอ่านผ่านชั้นตะกอนมหาสมุทรที่นักวิจัยขุดเจาะขึ้นมาซึ่งมีฟอสซิลพืชและสัตว์ทะเลสลับกับชั้นตะกอนน้ำแข็งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันว่าทวีปนี้เคยผ่านจุดที่ร้อนแรงที่สุดมาแล้วก่อนจะกลายเป็นแผ่นน้ำแข็งอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน
ที่น่าสนใจแอนตาร์กติกาไม่ได้กลายเป็นน้ำแข็งพร้อมกันทั้งทวีปแต่มีลำดับขั้นตอนและปัจจัยทางภูมิศาสตร์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงระหว่าง2ฝั่งโดยฝั่งตะวันออกเริ่มเย็นตัวก่อนเพราะมีเทือกเขาทรานส์แอนตาร์กติกที่สูงชันเมื่ออากาศชื้นปะทะภูเขาจึงเกิดสภาวะที่เหมาะสมอย่างยิ่งที่ทำให้หิมะตกสะสมอย่างต่อเนื่องจนกลายเป็นหมวกน้ำแข็งถาวรในขณะที่ฝั่งตะวันตกยังคงเป็นป่าหนาทึบและอบอุ่นต่อไปอีกอย่างน้อย7 ล้านปีเพราะไม่มีภูเขาสูงคอยกักความชื้นนักวิทยาศาสตร์ยืนยันเรื่องนี้จากแท่งตะกอนดินในทะเลอมุกเชนบริเวณฝั่งตะวันตกที่ไร้ร่องรอยน้ำแข็งในช่วงแรกแต่เต็มไปด้วยร่องรอยของพืชพันธุ์ประวัติศาสตร์ที่ต่างกันนี้เองที่เป็นคำตอบว่าทำไมปัจจุบันแอนตาร์กติกาฝั่งตะวันตกถึงเปราะบางและละลายเร็วกว่าฝั่งตะวันออกอย่างเห็นได้ชัดเมื่อเจอภาวะโลกร้อนเพียงแค่การเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอที่จะทำให้แผ่นน้ำแข็งในฝั่งตะวันตกเริ่มละลายหลายคนสงสัยว่านักวิจัยสามารถรู้สภาพอากาศเมื่อหลาย10 ล้านปีก่อนอย่างละเอียดได้ยังไงคำตอบซ่อนอยู่ในฟอแรมสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขนาดเล็กที่มีเปลือกเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเมื่อพวกมันตายเปลือกจะจมลงทับถมก้นมหาสมุทรเป็นชั้นตะกอนที่เรียงลำดับเวลาอย่างสมบูรณ์เปลือกเหล่านี้เปรียบเสมือนเครื่องวัดอุณหภูมิโบราณที่บันทึกสภาพแวดล้อมในขณะที่พวกมันยังมีชีวิตอยู่เนื่องจากฟอแรมจะดึงแมกนีเซียมจากน้ำทะเลมาสร้างเปลือกซึ่งหากในน้ำทะเลที่อุ่นฟอแรมจะดึงแมกนีเซียมมาสร้างเปลือกมากขึ้นการตรวจปริมาณแมกนีเซียมในตะกอนแต่ละชั้นจึงช่วยให้เราสร้างกราฟอุณหภูมิมหาสมุทรย้อนกลับไปในอดีตได้ก่อนหน้านี้การศึกษาไมโครฟอสซิลในโคลนใต้ทะเลลึกเคยสร้างความชงนให้นักวิทยาศาสตร์เพราะข้อมูลชี้ว่ามหาสมุทรดูเหมือนจะอุ่นขึ้นในช่วงเวลาเดียวกับที่มีแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นทั้งขั้วโลกเหนือและใต้ข้อมูลที่ว่าทะเลอุ่นขึ้นแต่มีน้ำแข็งเพิ่มขึ้นนี้ขัดแย้งกับแบบจำลองคอมพิวเตอร์อย่างสิ้นเชิงเพราะตามหลักภูมิอากาศแล้วการที่น้ำแข็งจะก่อตัวขึ้นได้มหาสมุทรทั่วโลกควรจะต้องมีอุณหภูมิที่เย็นลงจนกระทั่งมีการศึกษาที่ประเทศแทนซาเนียซึ่งมีชั้นดินทับถมสมบูรณ์มากผลการศึกษาพบว่าแท้จริงแล้วมหาสมุทรทั่วโลกมีการเย็นตัวลงจริงในช่วงที่แผ่นน้ำแข็งปรากฏขึ้นข้อมูลใหม่จากแทนซาเนียนี้ทำให้หลักฐานทางฟอสซิลและแบบจำลองภูมิอากาศในคอมพิวเตอร์กลับมาสอดคล้องและตรงกันเป็นครั้งแรกและเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนาทางภูมิอากาศที่เคยขัดแย้งกันมานานแม้การศึกษาจะชี้ว่าแอนตาร์กติกาจะเริ่มเป็นน้ำแข็งมาตั้งแต่34 ล้านปีก่อนแต่ว่าความหนาวจัดระดับดีฟฟรีซที่ทำให้แผ่นน้ำแข็งหนาตัวจนเป็นอย่างปัจจุบันนั้นเพิ่งเกิดขึ้นในช่วง 2-3 ล้านปีที่ผ่านมาซึ่งเป็นช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างสุดขั้วโดยพบกราฟพุ่งดิ่งของอุณหภูมิที่รุนแรงพอจะเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นยุคน้ำแข็งที่หนาวเหน็บและคงสภาพแผ่นน้ำแข็งที่หนาหลายไมล์ตอกย้ำสภาวะตู้แช่แข็งจนเกิดเป็นวัฏจักรเติบโตและหดตัวของน้ำแข็งอย่างต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันทฤษฎีใหม่ที่ใช้อธิบายการกระตุ้นยุคน้ำแข็งอันรุนแรงนี้คือการที่ระบบสุริยะเคลื่อนผ่านกลุ่มเมฆระหว่างดาวที่หนาแน่นงานวิจัยระบุว่าเมื่อประมาณ 2-3 ล้านปีก่อนระบบสุริยะได้เดินทางผ่านกลุ่มเมฆเย็นจัดที่ชื่อ Local Ribbon of Cold Clouds เหตุการณ์นี้ทำให้เฮลิโอสเฟียร์หรือฟองพลาสมาที่โดนฮิตสร้างขึ้นเป็นเกราะป้องกันถูกบีบอัดจนโลกหลุดออกไปสัมผัสกับสสารจากอวกาศโดยตรงหลักฐานสำคัญที่สนับสนุนเรื่องนี้คือการตรวจพบไอโซโทปเหล็ก 60 และพลูโตเนียม 244 ในมหาสมุทรหิมะของแอนตาร์กติกาและหินจากดวงจันทร์ซึ่งเป็นเศษซากจากการระเบิดของซูเปอร์โนวาที่ปกติจะไม่สามารถเข้ามาในโลกได้ง่ายๆแต่ปริมาณที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนในช่วง 1.7 ถึง 3.2 ล้านปีก่อนยืนยันว่าโลกเคยเผชิญหน้ากับสสารนอกระบบสุริยะในช่วงที่ยุคน้ำแข็งเริ่มต้นขึ้นพอดีอย่างไรก็ตามแม้ปัจจุบันนักวิจัยจะยังไม่สรุปแน่ชัดว่านี่คือสาเหตุของการเกิดยุคน้ำแข็งหรือไม่แต่นี่คือหลักฐานแรกที่จับต้องได้ว่าการเผชิญหน้าระหว่างดวงอาทิตย์กับปัจจัยภายนอกระบบสุริยะอาจส่งผลกระทบต่อภูมิอากาศโลกอย่างรุนแรงแบบที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนหลักฐานทั้งหมดนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ประวัติศาสตร์ที่ถูกฝังไว้ใต้โคลนหรือแผ่นน้ำแข็งเท่านั้นแต่มันชี้ให้เห็นความจริงที่ว่าสมดุลของก๊าซเรือนกระจกกระบวนการทางธรณีวิทยากระแสน้ำในมหาสมุทรและอาจรวมถึงปัจจัยนอกโลกคือตัวกำหนดชะตากรรมของทุกสรรพชีวิตบนโลกใบนี้อย่างแท้จริง
CBD Sleep Gummies มีส่วนผสมจากแอลกลูตามีนซึ่งช่วยกระตุ้นการหลั่งโกรทฮอร์โมนครับเพื่อช่วยให้ร่างกายนั้นได้ซ่อมแซมตัวเองอย่างเต็มที่ขณะหลับผลิตภัณฑ์นี้เป็นทางเลือกจากธรรมชาติสำหรับผู้ที่ต้องการหลีกเลี่ยงยานอนหลับและไม่ส่งผลกระทบต่อการตื่นตัวในเช้าวันถัดไปและจากประสบการณ์ผู้ใช้ที่มักจะตื่นกลางดึกแล้วนอนต่อไม่ได้ก็พบว่าหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์แล้วแม้จะยังมีการตื่นบ้างแต่ก็สามารถกลับไปนอนหลับต่อได้ง่ายขึ้นมากครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่าตัวเองเป็นสายไหนนอนยากหรือว่าตื่นกลางดึกบ่อยกว่ากันมาร่วมแชร์ประสบการณ์ผ่านคอมเมนต์ได้เลยครับ